หนุ่มนักศึกษาอาชีวะได้รับสายจากป๊อกเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่โทรมาแจ้งข่าวว่าชาติเพื่อนร่วมชั้นเรียนอีกคนหนึ่งถูกฆาตกรรมหลังจากที่วางสายก้าวได้โทรแจ้งข่าวร้ายกับเพื่อนสนิทอีก 2-3 คนและนัดเวลากันไปเพื่อช่วยงานศพของชาติเมื่อถึงบ้านของชาติพวกเราก็ได้เข้าไปทักทายเพื่อนๆคนอื่นและสวัสดีแม่ของชาติก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนบ้านซึ่งเป็นที่ที่ตั้งโลงศพของชาติเอาไว้โลงศพของชาติถูกตั้งอยู่บนบ้านแต่ยังไม่ได้ถูกตกแต่งหรือประดับอะไรมีแต่รูปหน้าศพก้าวกับป๊อกได้จัดแจงนำของที่ซื้อมาตกแต่งประดับโลงศพระหว่างที่กำลังจัดแจงตกแต่งโลงศพอยู่นั้นแม่ของชาติก็ได้ชวนคุยและได้เล่าถึงเหตุการณ์ณวันนั้นว่าเย็นวันที่เกิดเหตุมีเพื่อนผู้หญิงที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กของชาติได้เข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องแฟนของเขาแม่ของชาติได้ยินเรื่องดังกล่าวจึงได้เตือนชาติไปว่ามันเป็นเรื่องของแฟนทะเลาะกันเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเพราะแม่ของชาติรู้มาว่าแฟนของเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเป็นคนขี้หึงเกรงว่าจะเข้าใจผิดคิดว่าชาติเป็นคนทำให้เขามีปัญหากันชาติกับเพื่อนคุยกันตั้งแต่เย็นจนดึกแม่เห็นว่าดึกมากแล้วจึงบอกให้เพื่อนผู้หญิงคนนั้นกลับไปก่อนแต่ด้วยความเป็นห่วงชาติได้อาสาไปส่งเพื่อนคนนั้นด้วยตัวเองหลังจากชาติออกไปได้ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขับรถเข้ามาหาแม่ของชาติพร้อมกับแจ้งข่าวร้ายว่าชาติถูกยิงเสียชีวิตตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลหลังจากจัดแจงตกแต่งงานศพไปได้สักพักจู่ๆน้อยเพื่อนรุ่นพี่ที่มาช่วยงานด้วยกันก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นสาบลอยเข้ามาเตะจมูกน้อยเงยหน้าขึ้นพร้อมกับมองไปที่เพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆก็เหมือนว่าจะได้กลิ่นเช่นกันจู่ๆก้าวก็ได้พูดทักขึ้นมาว่ามีใครได้กลิ่นแปลกๆนี้บ้างทันทีที่พูดจบป๊อกก็ได้ต่อว่าก้าวทันทีว่าห้ามทักอะไรแบบนี้ในงานศพพอป๊อกพูดจบก็มีเสียงแปลกๆเหมือนมีใครเคาะอะไรดังออกมาจากโลงศพที่บรรจุร่างของชาติทุกคนตกใจกับเสียงที่ได้ยินก้าวเป็นคนแรกที่ตั้งสติได้ก็พูดลอยๆขึ้นไปว่าพวกเรามาช่วยงานมาส่งชาติเป็นครั้งสุดท้ายอย่ามาแกล้งกันเลยหลังจากพูดจบไฟในงานก็ดับลงพร้อมกันทันทีทุกคนที่มาร่วมงานพากันแยกย้ายกลับบ้านด้วยความตกใจรวมถึงก้าวและเพื่อนๆก็รีบพากันกลับรีสอร์ทที่ได้จองไว้ด้วยหลังจากทุกคนถึงรีสอร์ทก้าวและเพื่อนๆต่างพากันแยกย้ายเข้าห้องพักและพักผ่อนเพื่อเตรียมไปร่วมงานเผาศพของชาติในวันถัดไปในขณะที่ก้าวกำลังไปอาบน้ำนั้นก้าวก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นก้าวจึงไปเปิดประตูปรากฏว่าพบแต่ความว่างเปล่าก้าวก็คิดว่าถูกเพื่อนๆแกล้งจึงได้ทักไลน์ไปหาป๊อกและน้อยแล้วบอกว่าอย่าเล่นอะไรแบบนี้แต่ทั้งป๊อกและน้อยได้ตอบกลับมาว่าเขาทั้งสองก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเช่นเดียวกันหลังจากที่คุยกันทุกคนก็ได้ตกลงกันว่าจะเก็บของเมื่อนอนกันที่ห้องของก้าวในขณะที่ทุกคนเตรียมตัวที่จะนอนเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้งก้าวและเพื่อนๆทุกคนลุกขึ้นมามองด้วยความสงสัยแต่ก็ไม่มีใครลุกขึ้นไปเปิดประตูเสียงเคาะประตูจากที่เคาะเบาๆก็ค่อยๆแรงขึ้นระหว่างที่ทุกคนกำลังสงสัยอยู่นั้นมีเงาของผู้หญิงเดินผ่านหน้าต่างไปมาอยู่หลายรอบก้าวจึงลุกขึ้นมองที่หน้าต่างก็ปรากฏเห็นร่างผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ตรงศาลเพียงตาในอีกฟากหนึ่งของรีสอร์ทอยู่คนเดียวในระหว่างที่ก้าวหันไปเรียกเพื่อนๆนั้นร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปในความมืดและในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังขึ้นเสียงนั้นเป็นเสียงร้องโหยหวนชวนให้ขนหัวลุกเป็นอย่างมากทั้ง3 คนตกใจกลัวจนตัวสั่น
แต่น้อยได้พูดชวนให้เราทุกคนออกไปดูพร้อมกันเพราะอาจจะมีคนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจริงๆและเมื่อเปิดประตูออกไปเสียงกรีดร้องนั้นก็เงียบลงทันทีหน้าห้องมีเพียงแต่ความมืดมิดและบรรยากาศที่วังเวงคราวนี้ป๊อกและเพื่อนๆได้ตัดสินใจเดินออกไปดูในบริเวณรอบๆห้องขณะที่เดินหาที่มาของเสียงอยู่นั้นทั้ง3 คนก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลาก้าวกับเพื่อนๆเดินไปจนเจอกับบ้านพักท้ายรีสอร์ทหลังหนึ่งที่เปิดไฟเหมือนมีคนพักอยู่ทุกคนจึงรีบเดินเข้าไปที่บ้านหลังนั้นเพราะคิดว่าน่าจะเป็นบ้านพักของเจ้าของรีสอร์ทและจู่ๆไฟในบ้านนั้นก็ดับลงพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่ดังออกมาจากบ้านหลังนั้นเสียงนั้นโหยหวนชวนสยองเป็นอย่างมากเสียงร้องนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ทั้ง3กำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ปรากฏร่างหญิงสาวชุดขาวคนเดียวกับที่ก้าวเห็นกำลังเดินเข้ามาหาด้วยใบหน้าแสยะยิ้มแบบเยือกเย็นจนทั้ง3รู้สึกขนลุกไปทั้งตัวแล้วจู่ๆใบหน้าของผู้หญิงชุดขาวที่กำลังยิ้มนั้นก็เปลี่ยนเป็นใบหน้าที่เละสยดสยองแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนก้าวกับเพื่อนๆตกใจสุดขีดและพากันวิ่งหนีออกมาจากรีสอร์ททุกคนวิ่งไปจนถึงถนนใหญ่และเจอรถคันหนึ่งขับผ่านมาป๊อกรีบนำโทรศัพท์มาเปิดไฟฉายเพื่อแสดงสัญญาณขอความช่วยเหลือพอรถคันนั้นได้จอดที่หน้ากลุ่มของก้าวทุกคนดีใจจนร้องไห้คนในรถที่ได้ลงมานั้นคือแม่ของชาติก้าวและเพื่อนๆรีบเข้าไปหาแม่ของชาติด้วยความดีใจทันทีแม่ของชาติเล่าว่าชาติได้มาเข้าฝันบอกกับแม่ว่าก้าวและเพื่อนๆตกอยู่ในอันตรายให้รีบไปช่วยแม่ของชาติตกใจตื่นและได้โทรถามเพื่อนคนอื่นที่มาร่วมงานว่าก้าวกับเพื่อนๆพักที่ไหนพอได้ทราบว่ามาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้แม่ตกใจมากเพราะที่รีสอร์ทแห่งนี้นั้นผีดุหลังจากพูดคุยกันอยู่สักพักแม่ของชาติได้รีบพาก้าวและเพื่อนๆกลับไปที่บ้านพักคืนนั้นแม่ของชาติได้เล่าให้ฟังว่ารีสอร์ทที่ป๊อกกับเพื่อนไปพักนั้นคนแถวนี้รู้กันดีว่าผีดุมากเพราะมันเคยมีเหตุฆาตกรรมกันในรีสอร์ทและวิญญาณที่ถูกฆาตกรรมนั้นก็ยังคงเฮี้ยนอาฆาตวนเวียนอยู่ในรีสอร์ทไม่ยอมไปไหนใครที่ไปพักในรีสอร์ทนั้นก็เจอเรื่องสยดสยองกันทุกรายหลังจากเสร็จงานเผาศพก้าวกับเพื่อนก็ได้ลาแม่และเดินทางกลับในใจก็ได้ขอบคุณแม่ของชาติและชาติที่ได้เข้ามาช่วยเหลือได้ทันไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างกับพวกเราทั้ง3 คน